barista takes a little too long. She's a caffeinated princess, full of regret of a night that bled into dawn. Carry on with the heat of the night from the song. It's a shame that you gave a move. สวัสดีค่ะตอนนี้กิ๊บก็อยู่ที่เกาะเซนโตซายูนิเวอร์แซลเรียบร้อยนะคะก็คือสภาพคนเยอะไม่พอฝนตกยังไงจะได้เล่นไหมการเดินทางมาที่นี่นะคะก็คือนั่ง Express จาก Vivo City มาลงที่สถานีเซนโตซาเวิลด์นะคะแล้วก็ลงมาก็เดินลงบันไดมาแล้วก็เข้ารีสอร์ทเวิลด์ได้เลยค่ะสำหรับตั๋วนะคะกิ๊บแนะนำให้ซื้อออนไลน์มาได้เลยนะคะเพราะว่าการซื้อล่วงหน้าเนี่ยจะได้ราคาถูกกว่าหน้างานแน่นอนแล้วก็สะดวกรวดเร็วเราสามารถสแกนเข้าได้เลยไม่ต้องไปต่อคิวรอนานค่ะก็อันนี้กิ๊บก็ได้มาในราคา 1,400 กว่าบาทนะคะซื้อจากเว็บ Official ของมันเลยค่ะซึ่งก็ยังมีทางเลือกอื่นๆอีกนะคะเช่นเว็บ KKday หรือว่า Group ค่ะลองเข้าไปดูราคากันได้เลยนะคะโซนที่กิ๊บจะพาไปดูในวันนี้นะคะนั่นก็คือ Sci-Fi City แล้วก็ Ancient Egypt ค่ะซึ่งทั้งสองโซนนี้นะคะก็มีเครื่องเล่นเด็ดๆที่เขาว่ามาที่นี่ต้องมาเล่นนะคะนั่นก็คือ Transformer Human and Cylon แล้วก็ Revenge of the Mummy ค่ะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะสำหรับเครื่องเล่นแรกที่กิ๊บไปต่อแถวเล่นนะคะนั่นก็คือ Transformer ค่ะดูสิคะขนาดปาร์คเพิ่งเปิดนะคะแถวยาวล้นออกมาขนาดนี้จะบอกว่าข้างในมีขดอีกเยอะมากๆแล้วก็เครื่องเล่นเขานะคะมีให้ต่อ3แถวแบบนี้เลยค่ะก็จะมีช่อง Express Single Rider แล้วก็แบบทางเข้าปกติค่ะซึ่งป้ายเขาก็บอกนะคะแนะนำว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการนั่งด้วยกันนะคะก็เข้าแบบ Single Rider จะไวกว่าแล้วก็เซฟเวลามากๆเลยค่ะส่วนตัวกิ๊บนะคะก็ต่อแถวเข้าปกติค่ะก็รอคิวไปเลยค่ะ40 กว่านาที Let's be honest, I am not overly optimistic. So, there is your first challenge, recruits. You go and door when it is in motion. Everyone should have a pair of protective eyewear. Wait until you are seated before putting them on. And records do not instill me with the utmost confidence. Just stick to your script, lady. I really hope we survive this thing. Goodbye, recruits. I think you mean good luck. Goodbye, recruits.确保每个小孩在乘搭避难时都坐在自己的座位上，在和人乘搭的乘客会坐好前，请勿เตรียมตัวนะคะรอมานานมากไม่เล่นไปTime. Glad I've got company. Now, put on your glasses. You guys are on navigators, so if anyone sees trouble... Uh-oh, that's trouble, alright. It's Ravage! He's after the Allspark! Bumblebee! ก็อันนี้ก็คือเพิ่งเล่น Transformer มาเสร็จนะคะก็แนะนำให้ทุกคนไปต่อแถวตั้งแต่แรกๆเลยเพราะว่าข้างในนานมากแล้วก็เครื่องเล่นเขาโอเคมากดีมากแนะนำเลยนะคะแล้วก็อันต่อไปเนี่ยให้แนะนำเป็นไซลอนข้างหลังคลิปที่เล่นกันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะขึ้นไปเล่นหรือเปล่าเพราะว่ากลัวหัวใจวายสรุปก็ไม่เล่นนะคะไซลอนเล่นไปแค่ฮิวแมนอย่างเดียวหลังจากลงมาจากฮิวแมนก็ค้นพบว่าไม่ควรไปต่อที่ไซลอนค่ะใจไม่ถึงไม่ควรไปเล่นนะคะก็กิ๊บไม่ได้เก็บบรรยากาศภาพบนเครื่องเล่นมาให้ชมกันนะคะเพราะว่าเขาเก็บสัมภาระทุกอย่างเข้าล็อกเกอร์หมดเลยก็เดี๋ยวกิ๊บจะเอาวิดีโอเป็น point of view จากช่องทีมพาร์ครีวิวนะคะถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปกิ๊บไปดูที่ช่องเขาได้เลยค่ะ
มาถึงโซนอียิปต์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Revenge of the Mummy กันค่ะ อันนี้จะบอกเลยว่าควรมาเล่นนะคะ ดีมากๆแล้วก็หวาดเสียวมากๆเลยค่ะ เครื่องเล่นที่นี่นะคะก็มี3ช่องเหมือนเดิมเลยค่ะเป็น Express Single แล้วก็ปกติค่ะก่อนจะเข้าไปเล่นที่นี่นะคะเขาจะให้เก็บสัมภาระของเราเข้าที่ล็อกเกอร์ไว้ทั้งหมดนะคะแต่โทรศัพท์สามารถเอาเข้าไปได้ค่ะ So fly in a kind of way. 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 She got a body like whoa, make you wanna put your face in it. Tis, make a nigga bite his lips when she showing off her tits. I just wanna sleep on it. Drink booze in the afternoon. Your souls will be mine for all eternity. Will never find the book. Your end shall be my beginning. Behold your fate. Your souls are mine. เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง กิฟก็จะพามาดูของที่ขายอยู่ในสโตร์สักหน่อยนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาข้อมูลว่าข้างในนั้นมีของอะไรขายบ้างแล้วก็ราคาเป็นยังไงบ้างค่ะอันนี้นะคะถ้าใครที่ซื้อแพ็กเกจกับเว็บไซต์นะคะก็จะมีแถมของขวัญก็สามารถมาแลกที่สโตร์นี้ได้เลยค่ะก็จะมีหูชุดลายกำซับ$19นะคะต่ออันนี้13ใครจะมาซื้อก็เตรียมเงินไว้ด้วยเนาะแล้วก็จะเป็นโซนของคิตตี้นะคะก็จะเป็นแบบโซนเด็กๆของเด็กๆแล้วกระเป๋าอันนี้ก็$38สิงคโปร์ดอลเนาะอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาใครสาวคิตตี้อย่าลืมมานะคะในโซนนี้มีทุกสิ่ง everything จริงกับเบลหรือว่าจะเป็นพวกกิฟต์เซตอย่างนี้ซื้อไปฝากก็ได้นะคะแฮนด์ฟรีอันนี้น่าจะอยู่ที่นี่ค่ะ$45แฮนด์ครีมก็มีแล้วก็เป็นเซตแบบนี้ก็มี45เหมือนกันค่ะกระเป๋าเงินพวงกุญแจที่ตัดเล็บอย่างอันนี้นะคะเป็นพวงกุญแจก็ราคาประมาณ15 SGD น่ารักมากห้ามพลาดนะดิเขี้ยวกุดดากอนฟูดอินโบสอันนี้ก็จะเป็นพวกสายของคอต่างๆนะคะก็จะมีหลายแบบมากพวกพนักงานออฟฟิศที่ชอบสายแบบเนี้ยน่าจะชอบอันนี้ประมาณ$10ดอลสิงคโปร์ดอลอันนี้เป็นกล่องแล้วแต่คอลเลคชันส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็จะเป็นมีราคาบอกแล้วก็จะมีเป็นกระบอกน้ำแก้วต่างๆภายในร้านก็ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะมีทุกสิ่งเลยที่แบบสวนสนุกขายเป็นเหมือนแบบว่าของที่ระลึกพวกปากกาอะไรเงี้ยอันนี้ปากกาอันเล็กๆเนี่ยก็น่าจะเอาเรื่องอยู่ก็จะมีเนี่ยใครสาวพวกซีเซนพลาสติกอ่ะคือน่ารักมากสีสันแบบคือชอบอ่ะอันนี้เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์กระเป๋าสะพาย14.9อันนี้ก็น่าจะอันนี้ก็14.9เหมือนกัน
อันนี้เป็นยางมัดผมได้คู่เลยนะคะอันเนี้ย15 ดอลตกอันละ7กว่าเอาสักอันไหมอันนี้น่ารักอ่ะนี่เป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ปะหรือว่าเป็นอันนี้เป็นตุ๊กตาแบบห้อยเฉยๆนะคะ อันนี้น่าจะฟ้าก็ประมาณและนี่ก็เป็นทั้งหมดของสวนสนุก Universal สิงคโปร์นะคะ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์แก่คนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอไปพักเท้าก่อนค่ะ เท้าจะแตกอยู่แล้ว บ๊ายบาย And the world keeps going round.